ถ้ามันอยู่ไกลๆแล้วเฮาสิเอิ้นมันว่าความฝันแต่คันเฮาเข้าไปใกล้มันสิเปลี่ยนสู่ว่าเป้าหมายแต่คันมือใดมันอยู่ในมือเฮาสิเอิ้นมันว่าความสุขคันมื้อนี้คิดว่ารวยบ่พอก็ให้อวยข้อไปเบิ่งขอทานคันคิดว่าบ่สวยบ่รอทรมานก็ให้หันข้อไปเบิ่งคนพิการที่เพิ่นคันยางความอยู่ไกลเฮ็ดให้ใจเฮาคิดฮอดความกล้าสิสอนตอนเฮาย่านเฮาสิฮู้ตัวตนของคนรอบข้างของเฮาก็ต่อเมื่อเฮาทุกข์ยากเฮาสิฮู้ตัวตนที่แท้จริงของคนที่บอกว่าฮักเฮามากก็ต่อเมื่อเฮามาลำบากนํกันมีโอกาสเว้าก็ให้เว้ามื้อนี้มีโอกาสเฮ็ดก็ให้เฮ็ดมื้อนี้เพราะคำว่าเอาไว้ที่หลังบางทีมันก็อาจสิเปลี่ยนมาเป็นคำว่าสายเกินไปก็ได้